สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sis Talk น้องค่ะ Sis Talk น้องค่ะวันนี้เปิดตัวมาพร้อมกับเพื่อนไม่เหงาแล้วนะคะวันนี้เรามีใครบ้างแนะนำตัวมิมี่ค่ะมิมี่ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ตอนนี้ทำงานโรงแรมในเครือโรงแรมแห่งหนึ่งโอเคโรงแรมแห่งหนึ่งไม่ออกส่วนแก๊ปตอนนี้ทำอะไรอยู่ชื่อพี่แก๊ปนะครับพี่พี่แก๊ปจริงๆเพราะเขาเป็นพี่เราโอเคครับตอนนี้แก๊ปเรียนปอโทอยู่ที่ฟินแลนด์ครับผมตอนนี้ก็คือแก๊ปใช้ชีวิตเต็มตัวอยู่ที่ฟินแลนด์เลยนะคะวันนี้นะคะนินเชิญมิมี่กับพี่แก๊ปมาเมาส์มอยกันใน Sis Talk ในท็อปปิกว่าเดทผู้ชายยังไงให้ได้ครบเพราะว่า2คนเนี้ยเขาแต่งงานแล้วทั้งคู่นะคะมิมี่ก็คือมีครอบครัวจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยมีลูกเรียบร้อยแล้วแก๊ปก็จดทะเบียนสมรสแต่งงานแล้วเรียบร้อยเราก็เลยอยากรู้ว่า2คนนี้ประสบการณ์ในการเดทผู้ชายเขาเดทยังไงให้ได้ครบแล้วก็ให้แชร์ว่าประสบการณ์ทั้งคู่น่าจะเคยเล่นแบบเคยเดทผู้ชายผ่านแอปพลิเคชันเหมือนกันใช่ไหมก็ได้มาก็อย่างมิมี่เยอะมากเยอะมากเยอะแบบไหนอะไรเงี้ยอย่างมิมี่เจอกับแฟนที่แอปหนึ่งที่แอปพลิเคชันหนึ่งเหมือนกันส่วนแก๊ปเจอกับสามีคนล่าสุดที่ไหนแอปเดียวกันเป็นแอปเดียวกันนะคะก็คือเราก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยบางคนเล่นแอปพลิเคชันเนี้ยเราไม่เจอรักแท้สักทีเจอแต่ผู้ชายชวนไปทำแบบอะไรก็ไม่รู้แล้ว2คนนี้ทำไมเจอผู้ชายดีๆในแอปพลิเคชันก็เลยอยากให้มาแชร์ประสบการณ์กันดูนะคะขอฟังจากมิมี่ก่อนแล้วกันว่าตอนที่มิมี่เล่นแอปพลิเคชันเนี้ยเซตโปรไฟล์ตัวเองเป็นยังไงก็ภาพเราปกติอะค่ะทั่วไปชิลๆไลฟ์สไตล์เป็นยังไงแล้วก็จะเขียน description ไว้ตรงนั้นว่าเป็นคนแบบไหนสนใจเรื่องอะไรรูปภาพก็จะไม่ได้โป๊อะไรมากเกินไปก็พอดีก็คือเป็นที่สวยสำหรับเราที่เป็นตัวเราเป็นภาพแบบว่าแบบเหมือนกับแบบมีตากล้องมาถ่ายไหมหรือว่าเป็นเซลฟี่น่ารักปุกปิกเป็นภาพคนอื่นถ่ายเป็นภาพจะไม่ค่อยมีเซลฟี่หน้าเท่าไหร่จะเป็นรูปเราที่มีใครสักคนถ่ายให้โอเคแล้วของแก๊ปโปรไฟล์เป็นยังไงเซ็กซี่ได้พูดได้เซ็กซี่ก็คือเห็นเรือนล่างไปเลยหรือยังไงใช่คือแก๊ปจะมีประมาณแบบเป็นรูปที่แบบรูปเซ็กซี่บ้างรูปไม่เซ็กซี่บ้างหรือรูปกิจกรรมที่แก๊ปกำลังชอบทำตอนนั้นคือเพื่อเป็นการที่แบบว่าจุดประกายว่าพอเราเจอกันแล้วจะคุยกันประเด็นอะไรก็คือเหมือนเซตในโปรไฟล์ว่าตัวเองสนใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมของนินก็มีเคยเล่นแอปพลิเคชันนี้มาก่อนเหมือนกันส่วนใหญ่ในโปรไฟล์นินจะออกมาแบบเซ็กซี่เลยเพราะอยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันเซ็กซี่นะอะไรอย่างเงี้ยฉันแซ่บแล้วก็มีเป็นภาพที่แบบเราไปเที่ยวในต่างประเทศเยอะแยะมากมายก็มาใส่ในโปรไฟล์แล้วก็ใส่เหมือนกันว่าตัวเองสนใจอะไรชอบอะไรแล้วมีสกิลอะไรเพื่อแบบให้เขารู้ว่าแบบรู้จักชีวิตเราย่อๆประมาณนั้นแล้วทีนี้ผู้ชายที่เข้ามาหาในแอปพลิเคชันเป็นประมาณไหนบ้างของมิมี่มีทุกแนวเลยค่ะทั้งโชว์ออฟ18 บวกและเปลี่ยนภาพนูดมีทุกอย่างมีพบเห็นมาเยอะมากแต่คนที่เราออกไปเจอจริงๆจะมาแตกต่างเขาจะไม่ได้ส่งภาพอะไรแบบนั้นมาเขาจะเริ่มต้นด้วยconversation ที่มันแบบไม่ได้เลี่ยงไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปด้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชวนออกมาเจอกันไหมมาดื่มกันไหมมาทานอาหารกันไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนที่ชวนมาประมาณนี้ก็คือเหมือนกับแบบว่าเขาอยากจะเรียนรู้เราจริงๆใช่แต่เขาก็ไม่ได้ชวนเราเขาเรียกว่าอะไรเขาจะคุยกับเราประมาณนึงก่อนไม่ใช่ว่าแมทช์กันปุ๊บไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนจะทำความรู้จักโอเคเขาชอบเราจริงๆเขาชวนเราออกไปก็คือคนที่คบปัจจุบันชวนกันไปแล้วเดทแรกเราก็จะมีเพื่อนไปด้วยคนนึงซึ่งเขาไนซ์กับเพื่อนเรามากแล้วก็เพื่อนก็เลยเชียร์ต่อมันก็เลยเกิดnext date ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการไปเดทหรือเจอคนในแอปพลิเคชันการเอาเพื่อนไปด้วยมึงว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมหรือยังไงก็แล้วแต่นะแต่สำหรับกูรู้สึกเซฟถ้าเรายังไม่มั่นใจในคนนั้นแต่ก็มีบางทีที่ไปคนเดียวเดี่ยวมันก็แล้วแต่อารมณ์กับแล้วแต่คนที่เราคุยว่าเรามั่นใจในตัวเขามากแค่ไหนแล้วสถานที่ที่เลือกไปเดทเนี่ยผู้ชายเป็นคนเลือกหรือผู้หญิงเป็นคนเลือกส่วนใหญ่กูจะเลือกเพราะกูเอาที่มันเซฟกูที่สุดเที่ยวกันเซฟที่สุดแต่ถ้าเขาเลือกส่วนใหญ่พวกผู้ชายที่เคยคุยเขาจะชอบไปห้องฉันไหมดาดฟ้าบ้านฉันไหมซึ่งรู้เลยว่าจะเขาชวนไปอะไรใช่ของแก๊ปเป็นยังไงผู้ชายที่เข้าหาแก๊ปส่วนใหญ่เป็นประมาณไหนก็มีทุกรูปแบบพูดได้เลยนะก็มีทุกรูปแบบไม่ใช่มีทุกรูปแบบจริงๆที่แบบว่านัดเยอะไรอย่างเงี้ยโอเคนัดเยโอเคเราก็โอเค
คือถ้าตอนนั้นเราโอเคแล้วก็โอเคก็ไม่ติดก็ไม่เป็นเรื่องผิดแต่เราต้องทำใจไว้ก่อนว่านี่มันคือการแค่การเยนะก็คือถ้าเราจะไม่เสียใจเราจะไม่แบบว่าเราจะไม่มานั่งมาไม่ question ว่าคุณค่าของเราลดอะไรคือไม่มานั่งหน่อยทีหลังก็คือนี่มองว่าแอปพลิเคชันเนี้ยคือมันมีหลากหลายรูปแบบมากจริงๆคนที่มีจุดประสงค์ว่าอยากจะเจอกันแบบเพื่อมาจู้มาจีกันก็ไม่ผิดถ้าคุณแฮปปี้แบบนั้นก็โอเคแล้วถ้าคุณสามารถเขาเรียกอะไรนะคอนโทรลความรู้สึกตัวเองได้มีความ maturity พอสามารถแบบรับผิดชอบตัวเองสิ่งที่จะเกิดมาตามหลังได้ไม่มีปัญหาเลยแต่ทุกอย่างก็คือต้องคำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อนการที่เราจะคิดว่าคนที่เขาทักเรามาเนี่ยเขาอยากจะคุยหรือเขาอยากจะไปที่ไหนแล้วก็คุยมันดูออกอะจากการที่เราแบบตอบคำถามกันถ้าสมมติผู้ชายชวนเธอไปเดทสมมติพูดในเรื่องเดทแบบเดทจริงจังนะไม่ใช่แบบว่าไปเดทที่ห้องฉันเขาส่วนใหญ่เขาชวนเธอไปเดทที่ไหนคาเฟ่ร้านกาแฟก็คือจะเป็นแนวใสๆอะไรเงี้ยนี่ก็เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะมีหลากหลายรูปแบบบางคนก็ชวนไปดื่มแล้วก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าชวนไปดื่มนี่ก็จะเป็นสายแบบว่าต้องมีไปต่อแน่หรือว่าถ้าเป็นเดทกลางวันเราก็จะรู้ว่าผู้ชายคนนี้ค่อนข้างให้เกียรติเราเว้ยแบบเลือกสถานคือคนที่เลือกสถานที่เราจะดูออกเลยวันนี้นัดเจอกันที่คาเฟ่เราก็จะรู้ว่าผู้ชายคนนี้ให้เกียรติเรานะอะไรเงี้ยก็จะดูออกก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาลงกับคนนี้มีประสบการณ์แย่ๆจากการเดทบ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อยมีนะเช่นหมดเวลาค่ะมันจะพูดไงก็คือเขาคบหลายๆคนซ้อนกันแต่เขาทำกับเราเหมือนเราไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่ไม่จริงจังกับเราเหมือนจะชอบทำกับแบบนั้นกับหลายๆคนให้เราเห็นด้วยซึ่งจริงๆมันก็ไม่โอเคมันดูไม่ให้เกียรติเราเท่าไหร่คือเหมือนมันไปเรื่อยๆอ่ะแต่เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้ไปเรื่อยๆแบบนั้นเราต้องการอยู่กับคนนึงอยู่แต่เขา4-5-6 คนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการเดทที่ก็ยังเด็กอยู่อ่ะซึ่งมันก็เรียนรู้จากตรงนั้นอ่ะแต่ตอนนั้นเราก็เหมือนกับแบบว่าเราก็ให้ความจริงใจจริงจังกับเขาเพียงแต่ว่าผู้ชายอ่ะก็ให้ความจริงใจเหมือนกันแต่หลายคนแล้วตอนนั้นอ่ะพอเรารู้ว่าผู้ชายเขาคุยหลายคนมิมี่ทำยังไงก็ออกมาเลยก็เฮิร์ตแล้วก็ออกมาเลยเฮิร์ตแล้วก็จบเลยไม่ยอมทนอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ยอมจะไปด้อยค่าให้กับผู้ชายที่กระทำแบบนั้นกับเราอยู่แล้วคือแก๊ปจะรู้สึกได้เลยว่าเขาจะจริงจังหรือไม่จริงจังถ้าเกิดเขาแบบไม่จริงจังลบเบอร์เลยคือเราจะไม่ติดต่อกันใช่ไม่เสียเวลากับผู้ชายแบบนี้ซึ่งน้องๆหลายๆคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาปรึกษานินในแบ็คลิสต์ซีเคทส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้คือเหมือนกับแบบรู้เท่าไม่ถึงการกับผู้ชายที่อยู่ในแอปพลิเคชันเหล่านี้ว่าแบบว่าเขามาในรูปแบบไหนเหมือนกับเขาให้ความจริงใจเขานั่นนี่กับเราแต่สุดท้ายเขาก็มีทำกับคนอื่นด้วยผู้ชายที่เป็นแบบนี้คือเขาค่อนข้างที่ประสบการณ์สูงแล้วเขาเก่งเขาโน้มน้าวเราได้ดีมากคำหวานทุกอย่างเราดูแบบเป็นที่หนึ่งในสายตาแต่พอมาเจอกันจะทำจริงๆอ่ะมันคนละเรื่องเลยแล้วมันก็จะเจ็บเฮิร์ตแก๊ปแนะนำนะการที่จะก้าวเข้าไปเดทในแบบในพวกแอปพลิเคชันพวกเนี้ยเราต้องโอเคกับตัวเราเองก่อนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเราต้องอย่ารู้สึกว่าเราด้อยค่าเราต้องแบบมีเซลฟ์เอสติมหน่อยอะไรอย่างนี้ซึ่งเอาจริงๆอย่างเราที่เคยมีประสบการณ์มาเราก็เคยเป็นหนึ่งคนที่เหมือนโดนหลอกมาก่อนแล้วเราก็รู้สึกว่าเสียใจทำไมผู้ชายต้องทำแบบนี้กับเราแต่พอเราเหมือนโตขึ้นมากูก็เรียนรู้ว่าเหมือนกับแบบว่าเราต้องมีสติให้มากๆไว้กับการที่จะไปเจอคนแปลกหน้าเพราะคนแปลกหน้ามันร้อยพ่อพันแม่เราไม่รู้เลยว่ามันจะมารูปแบบไหนเพราะฉะนั้นจะต้องตั้งรับสถานการณ์ให้มันได้เราจะต้องเหมือนกับแบบว่าโอเคถ้าเขามาดีก็ดีไปแต่ถ้าเขามาเฮี้ยเราก็ต้องมีสติเท่าทันเขาอะไรเงี้ยรู้จักตัดความรู้สึกนั้นออกไปหรือรู้จัก move on และก้าวออกมาไม่งมงายไม่แบบไม่ฟูมฟายไม่เสียใจไม่ได้มีคนเดียวในโลกใช่ค่ะเนี่ยพูดถูกคนดีๆก็เจอคนแย่ๆมาสุดท้ายคนดีๆก็จะอยู่รอเราแล้วก็มีเรื่องด้วยกันโอเคนะคะเหมือนกับทั้งคู่โอเคทีนี้เราได้ฟังแบบประสบการณ์การเดทของทั้งคู่แล้วทีนี้อยากจะรู้ว่าเดทยังไงให้ได้คบกันวิธีการวางตัวกับพี่แก๊ปตอนเดทครั้งแรกแล้วมันทำยังไงให้ไปต่อได้จนถึงเขาแบบตกลงปลงใจกับเราขนาดนี้คือแก๊ปจะไม่บังคับเลยว่าเราต้องเป็นแฟนกันแก๊ปจะบอกว่าเราเจอกันเรามีความสุขเราเจอกันแล้วก็เจอกันไปเรื่อยๆเหมือนใช้เวลาเรียนรู้กันและกันโดยที่ไม่มาแบบบังคับถามฝ่ายชายว่าเราสถานะคืออะไรหรืออะไรนี้สามีแก๊ปเป็นคนที่แบบกลัวคอมมิตเมนต์มาก
คือเขาแบบเขากลัวที่เขาจะแบบได้คบกับใครมันเป็นความรับผิดชอบคือถึงเขาเป็นคนที่รับผิดชอบมากด้วยแหละเขาก็เลยรู้สึกกลัวที่จะแบบตัดสินใจแบบจริงจังกับใครสักคนนึงแต่เราก็แบบว่าซีเรียสอะไรวะก็เจอกันเราก็เป็นเพื่อนกันก็มีวันใดวันหนึ่งที่แบบลองเป็นแฟนกันไหมสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเธอเป็นคนถามเขาก่อนเหรอใช่แล้วหลังจากนั้นก็ประมาณ6 ปีผ่านมาแล้วก็ยังคบกันอยู่โอเคถือว่าค่ะตอนเขาเรียกว่าอะไรนะเดทกันไปนานแค่ไหนจนถึงขั้นรู้สึกว่าคนนี้แหละตกลงเป็นแฟนกันประมาณสัก 6-7 เดือน 6-7 เดือนก็คือตกลงปลงใจกันแล้วตอนนั้นเรียกกันว่าเป็นแฟนก็คือเหมือนกับแบบเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆวิธีของมึงก็คือชิลๆค่อยๆเรียนรู้กันไปเมื่อทุกคนรู้สึกตกลงปลงใจกันแล้วมันก็จะมี feeling นั่นเองจาก 6-7 เดือนนั้นน่ะจนไปถึงแต่งงานกันเถอะกี่ปีสักปีหนึ่งปีนิดนึงมึงเร็วมากค่อยคอกับนี่เลยหรือเปล่าก็คือถ้าคนมันใช่มากๆจริงๆมันก็จะรู้สึกได้เลยใช่ป่ะแกคิดว่าการแต่งงานมันแกแต่งงานเพราะว่าโอเคมันเป็นหนทางเดียวที่เราจะได้อยู่ด้วยกันพอแต่งพอคบกันมาประมาณสักปีกว่าๆแล้วก็เริ่มคิดว่าอะไร what's next อะไรต่อไปสำหรับเราจะคบกันไปอย่างนี้เรื่อยๆหรอแล้วเลยโอเคงั้นก็คงถึงเวลาที่เราจะอยู่ด้วยกันแล้วล่ะเขินว่าก็เลยตกลงเซ็นสัญญาใจเลยจดทะเบียนสมรสแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ฟินแลนด์ใช่โอเคฝั่งนี้บ้างนะคะเดทกันใช้เวลานานเท่าไหร่มึงข้าวเหนียวติดข้าวติดเสื้อรู้เลยว่ากินจุมาก็ไม่นานนะเดทกันนานแค่ไหนเดทกันจนถึงเป็นแฟนเขาขอมาน่าจะประมาณไม่ถึงเดือนนะน่าจะ3 อาทิตย์อะไวมาก3 อาทิตย์คือตกลงเป็นแฟนกันเลยสวยมันใช่อ่ะกูไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วก็สวยก็มันใช่โอเคในภายใน3 อาทิตย์คือตกนี่คือเจอกันในแอปพลิเคชันสีส้มนะทุกคนเราก็คือเนี่ยเห็นไหมคนดีๆมันก็มีอยู่พอตกลงกันภายใน1 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วยังไงต่อก็ใช้ชีวิตด้วยกันเรียนรู้กันไปเที่ยวทุกอย่างผ่านไปเร็วมาก1 ปีก็แต่งงาน1 ปีนิดๆมั้งปีกว่าไวมากอะไรที่ทำให้เธอตกหลุมรักผู้ชายคนนี้หลายอย่างมากเลยอ่ะไม่รู้อ่ะพอเจอแล้วรู้สึกว่าความรู้สึกมันใช่ความรู้สึกมันใช่อะไรก็ใช่ไปหมดการใช้ชีวิตก็เข้ากับเรามากเป็นทั้งเพื่อนได้เป็นทั้งพี่ชายคือมีคำปรึกษามีความเป็นผู้ใหญ่มันเข้ากันได้พอดีอ่ะมันมีด้านนึงที่เราไม่มีแล้วพอมารวมอยู่ด้วยกันแล้วมันสมบูรณ์อ่ะทีมเวิร์กใช่ไหมมันทีมเวิร์กที่ดีใช่เราชอบอย่างหนึ่งคือเขาจะเป็นประเภทที่ว่าถ้าเรางอนเราโกรธเราเงียบอยู่อ่ะเขาจะบอกเลยว่ามีอะไรให้คุยเลยให้จบภายในก่อนจะนอนคืนนั้นแล้วมันก็เลยเหมือนประมาณว่าเราไม่เคยทะเลาะอะไรกันแรงเลยทุกอย่างมันสมูทมาตลอดก็คือถ้ามีปัญหาปุ๊บก็คือให้รีบเคลียร์รีบจบใช่เพราะปัญหาเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญเลยถ้าเราไม่คุยมันจะสะสมแล้วก็สุดท้ายก็ไปกันไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้คือเขาค่อนข้างดีเลยเขาเป็นคนใจเย็นด้วยเหมือนกันของแก๊ปเป็นยังไงทำไมของแก๊ปทำไมถึงตกลงปลงใจว่าแบบผู้ชายคนนี้แหละใช่อีกอย่างนึงนะคือแก๊ปคบมาเยอะมากมีแบบหลายทุกเวอร์ชันในความรักแบบบ้าความรักหรือแบบอิจฉาหรือแบบงอนอะไรเงี้ยเขาเรียกอะไรหึงโอเคพอถึงจุดนั้นแล้วแก๊ปไม่มีความรู้สึกแบบนี้แล้วแก๊ปรู้สึกว่าเรารู้สึกเซ็กคิวในตัวเองแล้วรู้สึกว่าเราคือใครเราชอบอะไรเราเป็นใครเราออฟเฟอร์อะไรได้บ้างแล้วพอเป็นแก๊ปไปเจอแฟนคนนี้ปุ๊บรู้สึกว่าเรานิ่งแล้วอ่ะคิดว่าเป็นเพราะว่าช่วงอายุของตัวเองด้วยหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่าเป็นเพราะว่าคนนี้ใช่จริงๆเราทำมาเป็นช่วงอายุเหมือนผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วก็รู้สึกว่านิ่งแล้วแล้วก็คิดว่ามาเจอคนที่ใช่เลยแหละคือแฟนแก๊ปก็ว่าเหมือนถูกหวยดีมากชีวิตดีมากโอเคเพราะฉะนั้นจากที่ฟัง2 คนนี้มาจากชีวิตที่เขาแต่งงานกันแล้วอ่ะคนที่ใช่อ่ะเขาจะรู้สึกคลิกไปเลยทั้งหมดทุกอย่างแล้วมันก็คือความรู้สึกมันบอกเองมันไม่ต้องมากะเกณฑ์หรือว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่อย่างนั้นต้องเพอร์เฟกต์แบบนี้ต้องอย่างนั้นเท่านั้นฉันถึงจะยอมอะไรเงี้ยมันจริงๆมัน
พอมาถึงจุดนั้นจริงๆมันไม่ใช่ มันเกิดจากการที่พวกมึงได้มีโอกาสได้ไปลองเดทแล้วก็เรียนรู้กันด้วย ใช่ แบบปล่อยใจแบบเขาเรียกอะไรนะปล่อยใจชิลๆใช่ไหมไม่ได้แบบไปกำหนดกฎเกณฑ์มาก มีอะไรอยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่ที่หัดไปออกเดทผ่านแอปพลิเคชันไหมว่าควรทำยังไงจริงๆเราก็ว่าเป็นตัวของตัวเราดีที่สุดนะเพราะว่าสุดท้ายถ้าเราไม่เฟกแล้วอะเราจะแฮปปี้มากกว่าที่เราไปเฟกแรกๆแล้วสุดท้ายพอมาเราเปลี่ยนเป็นตัวของตัวเราเองอะอีกฝ่ายนึงรับไม่ได้มันก็ไม่เวิร์กอะแต่ว่าตั้งแต่เดทแรกเลยเป็นตัวเราโชว์ออกมาให้หมดเลยอะไรเงี้ยแต่ก็อย่าเรียวเกินไป เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนที่เราไปเดทด้วยเขาจะกลัวตกใจการที่แบบว่าเรา make impression อะหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นการตอแหลแต่จริงๆมันคือศิลปะในการเข้าสังคมใช่ว่าเราจะพรีเซนต์ตัวเรายังไงเลยยังไม่เปิดหมดนะแต่เราให้เท่านี้ก่อนเหมือนหนังมันก็จะมีแบบอาจจะอาทิเช่นสมมุติเป็นคนชอบผายลมมากอันนี้เป็นตัวอย่างนะไม่ใช่ว่าตัวกูชอบผายลมแล้วก็พอไปเจอผู้ชายก็ตดใส่หน้าแม่งเลยเพราะว่ากูเป็นคนชอบตดตลอดเวลาก็ไม่ได้ก็แบบอะไรที่แบบเป็นค่อนข้างเพอร์ซันอลหรืออะไรที่ทำให้ตัวเองดูแย่ก็คือเก็บไว้ก่อนไม่ใช่ว่าเราเฟกตอนแรกแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบ first impression ที่จะทำให้เขาประทับใจแล้วจะทำให้เขาอยากไปต่อเหมือนกับเราดูทีเซอร์ใน Netflix แล้วแบบหยุดดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าทีเซอร์มันน่าสนใจอยากดูต่อว่ะเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเราก็ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่สมมติว่าเราชอบคนนี้ว่ะเราอยากจะเจออีกอาทิตย์หน้าอย่าเพิ่งพูดอะไรหมดเราบอกเราค่อยคุยกันครั้งต่อไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้จักว่ะใช่เหมือนสมมติแก๊ปเล่นแอปแล้วตอนนั้นที่เจอแฟนใช่ไหมแล้วแบบเราแฟนทักมาแล้วคนนี้น่าจะใช่ว่ะแล้วแกบอกว่าค่อยเก็บไว้คุยกันตอนที่เราเจอกันจริงๆใช่เราจะไม่เปิดหมดมันเป็นการเหมือนแบบเป็นเสน่ห์เล็กๆที่ทำให้ผู้ชายมันอยากค้นหาคือต้องบอกก่อนว่าสัญชาตญาณผู้ชายมันเป็นฟีลนักล่านักค้นหาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วอยู่ดีเราเจอกันวันแรกกูเล่าหมดทุกอย่างตั้งแต่โคนเงาตระกูลพ่อแม่เป็นอะไรเรียนจบอะไรมีพี่อะไรเงี้ยหมาฉันชื่ออะไรนกฉันชื่ออะไรที่เลี้ยงไว้ต้นไม้ที่บ้านฉันปลูกไว้กี่ต้นคือแบบเล่าหมดแล้วอะแล้วพอครั้งหน้าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเจออีนี่อีกทำไมในเมื่อแบบฉันรับความข้อมูลมาเต็มหมดแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องแบบค่อยๆปล่อยค่อยๆพูดไปเรื่อยๆสร้างทีเซอร์ให้ตัวเองใช่สร้างทีเซอร์ให้ตัวเองสร้างทีเซอร์ให้ตัวเองเป็นจริตแต่ก็ไม่ใช่สร้างทีเซอร์แบบว่าเวอร์เกินไปเกินตัวเองเช่นแบบว่าจริงๆเขาเรียกว่านะเหมือนกับเฟกเกินไปอย่าเฟกแล้วก็อย่าเรียวเกินไปประมาณนั้นก็คือกลางๆนั่นแหละเนาะมีอะไรอีกไหมที่เราอยากจะบอก1อย่าไปเดทเพื่อที่จะหาคุณค่าของตัวเองเราต้องรู้จักคุณค่าตัวเองก่อนว่าเราเป็นใครเราชอบอะไรเราเป็นคนแบบนี้นะเราใช้เวลากับเราแบบนี้เราชอบแบบนี้อย่าไปเติมชีวิตจากการเดทใครแล้วก็อย่าไป follow หรือกดเจ้ากี้เจ้าการใส่เขามาเช่นเพิ่งเดทกันวันแรกเอาละพอวันถัดมาเหมือนกับแบบเธออยู่ไหนทำอะไรไปไหนยังไงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายเขากลัวมากๆกับการที่ผู้หญิงพยายามจะเกาะติดเขาเพราะด้วยความที่แบบสัญชาตญาณเขาอย่างที่บอกเขาเป็นแบบเหมือนเสือไม่ต้องการให้ใครมาประกบติดตลอดเวลาอะไรเงี้ยอีกอย่างนึงมันเป็นการเคารพสิทธิ์ของเขาด้วยในเมื่อเขายังไม่ได้เป็นแฟนเรายังไม่ได้คบจริงจังเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจำการกับชีวิตของเขาเราช่วงแรกก็ไม่มีนะไม่เคยตามผู้ชายจนสุดท้ายพอเขาโอเคกับเราตกลงทุกอย่างเขาจะรายงานเราเองใช่ทำอะไรไปกินข้าวแล้วนะมันจะมาเองเนี่ยวันนี้แกยังไม่เคยรายงานสามีนี่รู้สึกว่ามันเป็นสูตรเหมือนเป็นสูตรลับของผู้หญิงว่าถ้าเราไม่ตามเขาจะตามเราเองแต่ถ้าเราตามเขาจะหนีเราจริงๆผู้ชายเป็นแบบนี้ใช่แต่ก็นะที่แกว่ามีกับแกไม่ตามไม่เคยตามใครเพราะว่าเรารู้ว่าเราเป็นใครแล้วเราก็ trust คนนั้นด้วยใช่เรา trust ตัวเองด้วยใช่แต่กูก็เคยอยู่ในจุดที่ตามผู้ชายมากๆเพราะเมื่อก่อนด้วยความที่เราแบบไม่ได้มีประสบการณ์มากเรารู้สึกว่ายิ่งเราใส่ใจเขายิ่งเราตามเขานี่แหละเป็นการแสดงความรักจากเราแต่จริงๆมองว่าแบบเป็นการลดคุณค่าในตัวเองมากเพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงคนไหนที่กำลังอินกับผู้ชายใครสักคนหรือชอบเขามากๆพยายามยั้งใจตัวเองไว้แล้วก็แบบมีหน้าที่การงานอะไรก็ไปสนใจไปใส่ใจทำของตัวเองซะแล้วเดี๋ยวผู้ชายเขาจะมองเห็นว่าผู้หญิงคนนี้แบบเฮ้ยดูเก่งจังว่าเป็นผู้หญิงเก่งดูมีชีวิตหน้าที่การงานที่จะต้องสนใจอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้ามาหาเราเองอย่าปล่อยให้ความอิจฉาหรือความใคร่มาแบบครอบงำความคิดเราเพราะว่า
เราควรจะใช้เวลาไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันดีกว่านี้คือการเรียนรู้ใครสักคนนี่มองว่าการความรู้สึกก็มีส่วนเหมือนกันแต่ก็ต้องมาควบคู่กับสติด้วยใช่ต้องมีสติไม่ใช่แบบว่าให้อารมณ์พาไปหัวใจปล่อยใจฝันอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราจะแบบเสียความรู้สึกเข้าใจนะว่าการมีสติมันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆแต่ก็พยายามนะทุกคนเราต้องมาพูดเรื่องนี้ในฐานะคนที่แบบมีประสบการณ์ผ่านมาแล้วนี่ก็อายุแบบ30กันต้นๆแล้วเพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่จะแบบไปเดทกับผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้เดทด้วยสตินะจ๊ะก็นั่นแหละนะคะอย่าลืมนะถ้าสมมติใครจะไปเดทผ่านแอปพลิเคชันนะก็พยายามเขาเรียกอะไรนะสแกนผู้ชายดีๆแล้วก็พยายามแบบอ่านเกมเขาให้ออกว่าเขาจะมาทางไหนถ้าสมมุติว่าเขาจะชวนเราไปห้องถ้าเราอยากไปก็ไปแต่ถ้าเราไม่อยากไปก็แค่ปฏิเสธแค่นั้นไม่ต้องไปหน่อยว่าทำไมผู้ชายจะต้องมาชวนฉันไปห้องด้วยเพราะอะไรอะไรเงี้ยไม่ต้องไปหาเหตุผลเพราะว่ามันมีผู้ชายให้เราแมทอีกเป็นล้านคนค่ะทุกคน นั่นแหละอย่าเพิ่งไปแบบว่าทิ้งอารมณ์หรือปล่อยใจไปกับใครง่ายๆนะคะอย่าเป็นตัวละครในเกมของเขาให้เขาเป็นตัวละครในเกมของเราได้จริงถ่ายไว้ดีมากนั่นแหละค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะอยากให้นินชวนเพื่อนๆมาเมาส์มอยท็อปปิกอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกนะคะแล้วเดี๋ยวนินจะชวนเพื่อนๆมาเมาส์มอยอีกนะคะสำหรับวันนี้เรา3คนไปแล้วบ๊ายบาย